ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่20นะครับตอนเช้า20กยปี63นะครับวันนี้เราก็มาดูบรรยากาศตอนเช้ากันหน่อยนะครับกับเรือนไอหมอกบรรยากาศตอนเช้าดีมากเลยสำหรับวันนี้ครับมาถ่ายทอดกันดูบรรยากาศรอบๆครับเดี๋ยวเราก็จะพาเดินชมสวนกันนะตอนเช้าอากาศสดใสมาเจอเจ้าของรีสอร์ทใจดี ตอนนี้ภรรยาผมเขาอยากได้ต้นอะไรนะต้นไหนนะครับกับรีวิวเมื่อวานมีแต่ลูกวันนี้พี่เจ้าของรีสอร์ทเขาเลยจัดลูกให้ นี่เลยนี่ครับพี่เจ้าของรีสอร์ทสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ ใครสนใจติดต่องานมาสัมมนาอะไรได้เลย สวยมากเลยครับพื้นที่ ก็ใจดี รูปหล่อด้วยใจดีด้วย โปรโมชั่นเลยละ โปรโมชั่นเลย พื้นที่รอบ 30 ๆทั้งรีสอร์ทก็เยอะอยู่นะครับ 30 ไร่ เจ้าของรีสอร์ทบอกประมาณ30 ไร่ แล้วสวย ยังเหมือนเดิมนะ ยังได้บรรยากาศสวนเยอะอะยังมีแบบสวนผลไม้ มีเงาะ มี เนี่ยดูลองกองตรงนู้น เมื่อเช้านี้ทางท่านเจ้าของรีสอร์ท เก็บลอง ได้ ลองชิมดูลูก เก็บเงาะ ชิมเลย ธรรมชาติเลยนะไม่มีน้ำเลย หวาน ดีมากเลย ให้เก็บกินได้ด้วย ไปบางที่นะ ตายเลย นี่ แต่อันนี้มันยังเล็กอยู่ ต้องให้เขาเต็มที่ก่อน น่าจะเป็นรองกองมั้ง ลองกองตรงนู้นมีขนุน มีส้มโอสารพัดเลย ธรรมชาติสวนเขายังอยู่เกือบบริบูรณ์นะครับ ก็คือมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย ก็คือตามสภาพไปนะ แต่ที่ดีถูกใจเลยก็คือเนี่ยถ้าใครมาถูกใจก็คือเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยครับอัธยาศัยดีมาก ดีมากเลย แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็โดนมรสุมช่วงโควิดนะแล้วก็เขาเพิ่งจะเปิดทำการได้ไม่นานก็คืออยู่ในช่วงปรับปรุงให้มันสถานการณ์ที่มันดีขึ้นนะเราได้ตรงนั้นแล้วก็จะบอกต่อเราไม่ต้องโฆษณาเลยสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเราถ้าเราให้ด้วยใจเราไม่ได้หวังที่จะ เนี่ยสถานที่เพื่อนรอบ มันเป็นเหมือนสายใยอย่างหนึ่งเลยนะถ้ามานี่ก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยนะเห็นต้นนี้
แต่ที่ผมพักอ่ะมันอยู่ช่วงข้างบนทางนู้นนะครับ ของรีสอร์ทจากที่ผมรีวิวไปเมื่อวานเนี้ยช่วงรีสอร์ทของรีสอร์ทเขาด้านบน คือมันจะมองเห็นไปรษณีย์มองเห็นรอบๆคือช่วงนั้นมันจะสูงแล้ววิวสวยมาก เขามีบ้านเดี่ยว มีเต็นท์แล้วถ้าต้องการจัดงานปาร์ตี้บอกเจ้าของรีสอร์ทได้เลยนะครับ งานปาร์ตี้เล็กๆ ราคาเป็นกันเอง คุยกับท่านเจ้าของรีสอร์ทได้เลย แต่พื้นที่โดยรวมๆก็คือสวยงาม ตามท้องเรื่องเลย ต้องมาดูด้วยตาตนเองนะครับ เดี๋ยวรีวิวไปก็จะไม่เชื่อนะ นู่นก็คือนู่นด้านหลังคาสีฟ้านี่ก็คือของรีสอร์ทนี้เหมือนกันนะ แต่มันอยู่คนละริม ก็คือผู้บริหารคนเดียวกัน แฟนผมได้แล้ว นี่ครับ ได้แล้ว นี่ได้แล้วนะครับ ได้ลูกมันด้วยได้ลูก ได้ ด้วย ลูกด้วยเดี๋ยวลูกวันเพาะ พี่ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ ครับผม06040401185ครับผมครับ ขอ ผม ณครับ ติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ ได้ครับผม ครับ เข้า ผ ไป ม ดูเฟซเรือนไอหมอกเขาค้อครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ ครับสวัสดี จบ ครับ รีวิวครับแค่นี้นะครับ ครับ